เคยสงสัยไหมครับว่าไอ้อุปกรณ์รับส่งสัญญาณที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยทำไมบางคนเรียกสายอากาศแต่บางคนก็เรียกเสาอากาศตกลงแล้วคำไหนมันถูกกันแน่แล้วทำไมพวกวิศวกรถึงชอบใช้คำหนึ่งมากกว่าอีกคำหนึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนาที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วน่าสนใจมากเรื่องนี้กันครับเอาล่ะครับคำถามหลักที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ ระหว่างสายอากาศกับเสาอากาศเนี่ยคำไหนกันแน่ที่ถูกต้องจริงๆในทางเทคนิคแล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ในแวดวงวิศวกรรมเขาเจาะจงใช้คำว่าสายอากาศกันล่ะครับเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การเถียงกันเรื่องคำศัพท์นะครับแต่การหาคำตอบเนี่ยจะพาเราไปเปิดโลกเลยว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันมันทำงานยังไงกันแน่โอเคเพื่อจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำเหมือนลืมเรื่องรูปร่างหน้าตาของมันไปก่อนเลยแล้วหันมาโฟกัสกันที่หน้าที่จริงๆของมันแทนครับหัวใจของมันจริงๆเลยนะคือการเป็นตัวแปลงพลังงานครับลองนึกภาพง่ายๆว่ามันเป็นเหมือนล่ามก็ได้มันจะรับพลังงานไฟฟ้าที่วิ่งตื้อเหมอมาตามสายเคเบิลแล้วก็แปลพลังงานนั้นให้ออกมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือคลื่นวิทยุที่ลอยไปในอากาศได้ในทางกลับกันมันก็ทำหน้าที่รับคลื่นในอากาศเข้ามาแล้วก็แปลกลับไปเป็นสัญญาณไฟฟ้าในสายได้เหมือนกันเห็นไหมครับว่าหน้าที่หลักของมันเนี่ยเป็นเรื่องของไฟฟ้าล้วนๆเลยถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับกระบวนการของมันก็ง่ายๆแบบนี้เลยคือเริ่มจากสัญญาณไฟฟ้าที่เดินทางมาตามสายพอมาถึงปลายทางที่เป็นตัวสายอากาศปุ๊บมันก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูปล่อยพลังงานเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็แผ่กระจายฟุ้งออกไปในอากาศบทบาทสำคัญของมันก็คือการปลดปล่อยพลังงานจากโลกที่มีสายไปสู่โลกที่ไร้สายนั่นเองครับจากตรงนี้เองครับที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าเฮ้ยไอตัวที่แผ่คลื่นจริงๆเนี่ยมันคือทางเดินของกระแสไฟฟ้าหรือก็คือสายตัวนำไฟฟ้านั่นแหละครับซึ่งแนวคิดเรื่องสายหรือตัวนำเนี่ยแหละคือกุญแจสำคัญเลยไม่ว่าสุดท้ายแล้วหน้าตาของอุปกรณ์มันจะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามแล้วอะไรล่ะครับคือตัวตนที่แท้จริงของมันคำตอบก็คือไม่ใช่รูปร่างหน้าตาอะไรครับแต่มันคือคุณสมบัติทางไฟฟ้าล้วนๆเลยไม่ว่าจะเป็นอัตราขยายหรือที่เรียกว่าเกณฑ์ที่บอกว่ามันสามารถบีบพลังงานแล้วส่งไปในทิศทางที่ต้องการได้ดีแค่ไหนหรือแบบรูปการแผ่พลังงานที่อธิบายว่าสัญญามันกระจายตัวออกไปเป็นรูปทรงแบบไหนในอากาศทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการทำงานทั้งนั้นเลยไม่เกี่ยวกับรูปทรงเลยสักนิดทีนี้พอเราบอกว่ารูปทรงมันไม่เกี่ยวคำถามที่ตามมาก็คือแล้วสายอากาศที่ไม่ได้หน้าตาเป็นเสาล่ะครับมันมีไหมตรงนี้แหละครับที่คำว่าเสาอากาศที่เราคุ้นเคยกันดีเริ่มจะดูไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่แล้วมีสิครับเยอะเลยด้วยอย่างแรกเลยที่เห็นกันบ่อยๆก็คือสายอากาศแบบจานหรือที่เรียกเท่ๆว่าสายอากาศพาราโบลิกซึ่งอันเนี้ยชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่เสาแน่นอนหรือที่มันล้ำไปกว่านั้นอีกนะครับก็คือสายอากาศแบบแพชที่เป็นแค่แผ่นโลหะเป็นแบนเล็กๆซ่อนอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละครับมันแบนซะจนบางทีเรามองไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะมันถูกสร้างขึ้นมาบนแผงวงจรเลยเอาล่ะพอเราเข้าใจเรื่องเทคนิคกันแล้วทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวคำกันดีกว่าครับว่ามันซ่อนความหมายอะไรไว้ข้างในและนี่แหละครับคือจุดไคลแม็กซ์เลยพอลองแยกคำดูนะสายอากาศมันคือสายบวกกับอากาศมันกำลังบอกหน้าที่ของมันคือเป็นสายตัวนำสำหรับอากาศในขณะที่คำว่าเสาอากาศมันคือเสาบวกกับอากาศมันบอกแค่รูปทรงแบบเก่าๆที่เป็นแท่งๆเท่านั้นเองแล้วทำไมคนถึงเรียกเสาอากาศกันติดปากล่ะก็ไม่แปลกเลยครับเพราะสมัยก่อนนู้นพวกสายอากาศทีวีหรือวิทยุเนี่ยมันต้องไปติดอยู่บนโครงสร้างใหญ่ๆที่เป็นเสาจริงๆคนก็เลยเรียกเหมารวมไปตามสิ่งที่ตาเห็นเด่นที่สุดซึ่งก็คือเสาที่ยึดมันไว้นั่นเองครับการแยกแยะระหว่างหน้าที่กับรูปทรงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆนะครับแต่มันสำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะในโลกของวิศวกรหรือนักวิชาการที่ทุกคำต้องเป๊ะต้องแม่นยำที่สุดจุดที่คนมักจะงงกันก็คือตรงนี้แหละครับสายอากาศคือตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำงานจริงๆส่วนเสาส่งสัญญาณคือไอโครงสร้างใหญ่ๆที่อาจจะเป็นเหล็กหรือปูนที่เอาไว้ยึดสายอากาศอีกทีหนึ่งเฉยๆมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเปิดดูเอกสารวิชาการจริงๆหรือข้อกำหนดของหน่วยงานอย่างกสทช.นะครับบอกได้เลยว่าจะไม่เจอคำว่าเสาอากาศเลยแม้แต่คำเดียวเขาจะใช้แต่สายอากาศเท่านั้นเพื่อความชัดเจนสูงสุดไม่มีกำกวมงั้นใจความสำคัญที่สุดที่เราควรจะหยิบไปจากเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไรกันแน่คำตอบมันเรียบง่ายมากครับและมันก็เป็นหัวใจของวงการวิศวกรรมเลยก็ว่าได้นั่นก็คือหน้าที่สำคัญกว่ารูปร่างเสมอ
การที่เรายืนยันจะใช้คำว่าสายอากาศเนี่ยมันไม่ใช่แค่การดัดจริตใช้ศัพท์เทคนิคนะครับแต่มันคือการยึดหลักความถูกต้องทางฟังก์ชันของมันเพราะคำนี้มันเป็นกลางมันครอบคลุมทุกอย่างไม่ว่าหน้าตาของมันจะเป็นเส้นลวดเป็นจานหรือเป็นแผ่นโลหะแบนๆก็ตาม ทีนี้พอเราไปเห็นเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ครั้งต่อไปในใจเราจะเรียกมันว่าอะไรกันครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้เรามองเทคโนโลยีรอบตัวสนุกขึ้นแล้วก็เข้าใจมันได้ลึกซึ้งกว่าเดิมนะครับ